สวัสดีครับทุกคนผมลุงแบทในช่องลุงแบทพาทำวันนี้ลุงแบทจะมาพาทุกคนนะครับไปทำการดาวน์โหลดและติดตั้งโปรแกรม Python เราก็มาดูกันเลยนะครับก่อนอื่นก็ไปเปิด Google Chrome นะครับแล้วก็พิมพ์ว่า python.org แล้วก็ Enter ครับหลังจากนั้นนะครับเราก็คลิกไปที่เมนูหรือว่าแท็บดาวน์โหลดตรงนี้นะครับเราสามารถคลิกที่ตรง Python 3.10.4 ตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็กดเลยนะครับหรือถ้าใครนะครับอยากจะดาวน์โหลดรุ่นก่อนหน้านี้ก็สามารถคลิกตรงที่ Windows ตรงนี้นะครับในที่นี้นะครับก็จะมีโปรแกรม Python นะครับที่เป็นเวอร์ชันเก่านะทีนี้บางเครื่องนะครับอาจจะลงเวอร์ชันที่เก่ากว่าก็ได้นะครับอย่างเช่นเราอยากได้เวอร์ชัน 3.10.3 นะครับแล้วก็คลิกนะครับเลือกดูว่าตัวไหนที่เหมาะกับเครื่องของเราอย่างเช่นเครื่องของเราเป็น64บิตก็คลิกที่ตรงนี้นะครับหรือของใครนะครับเป็น32บิตก็อาจจะเป็นตัวนี้นะครับซึ่งก็จะมีให้เลือกแบบนี้นะครับเป็น Windows Installer นะครับหรือว่า32บิตตรงนี้เป็น Windows Installer 64บิตนะครับก็สามารถเลือกดาวน์โหลดได้นะครับในที่นี้นะครับลุงก็จะเลือกตัวที่เป็น3.10.4 นะครับพอดาวน์โหลดเสร็จปุ๊บนะครับมันก็จะอยู่ในโฟลเดอร์ดาวน์โหลดดังนี้นะครับก็จะมีตัวนี้หลังจากนั้นก็ทำการดับเบิลคลิกเลยนะครับนะเราก็ให้ติ๊กตรงนี้ add python 3.10 นะครับ to path นะครับแล้วก็คลิกตรงนี้เป็น customize นะครับตรงนี้เราก็ไม่ต้องทำอะไรก็กด next ไปเลยนะครับส่วนตรงนี้นะครับเราก็สามารถตั้งเป็นค่า default ไว้ได้เลยนะครับก็ตรงนี้อาจจะตั้งแบบว่า install for all user นะครับแล้วก็กด install ได้เลยหลังจากนั้นนะครับก็จะต้องรอสักพักหนึ่งจนกว่ามันจะ install เสร็จนะครับตรงนี้นะครับมันก็จะค่อยๆนะครับcopy library ต่างๆลงสู่เครื่องของเราอันนี้จะขึ้นอยู่กับความเร็วของเครื่องแต่ละคนนะครับบางคนเครื่องแรงก็จะ install ได้เร็วนะครับสำหรับเครื่องใครที่ช้าก็ต้องรอนิดนึงนะครับส่วนเครื่องของลุงก็กลางๆนะครับนะไม่เร็วมากไม่ช้ามากนะครับนะหลังจากที่เราติดตั้งเสร็จแล้วนะครับนะเราก็จะมาทำการลองเขียนโปรแกรมกันเลยนะครับจะสังเกตว่าตัว Python ที่เราได้ลงไปนี้นะครับก็คือเป็นเวอร์ชัน 3.10.4 เพราะฉะนั้นเราก็จะมาลองใช้ตัวใหม่ตัวนี้นะครับตรงนี้ก็คือทำการติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากนั้นเราก็ปิด close ตรงนี้ครับต่อไปให้ทำการเปิดโปรแกรม Python เพื่อตรวจสอบดูว่าเราสามารถลงโปรแกรม Python ได้เสร็จสมบูรณ์หรือไม่ให้พิมพ์ตรงช่องแว่นขยายตรงนี้แล้วพิมพ์คำว่า idle idle แล้วก็เลือกเวอร์ชันที่เราลงไปนะครับจะสังเกตว่าเครื่องของลุงนะครับได้มีการลงเวอร์ชันของ Python ไว้หลายเวอร์ชันมากนะครับแต่เราจะมาดูเวอร์ชันที่เพิ่งลงไปล่าสุดก็คือเวอร์ชัน 3.10 64 บิตก็ให้คลิกตรงนี้ได้เลยหลังจากนั้นนะครับก็ให้เรามาคลิกเลือกที่ตรง Option นะครับแล้วก็ไปที่ Config idle ถ้าเราอยากให้มีขนาดตัวอักษรที่เหมาะสมตามที่เราต้องการก็ให้มาเปลี่ยนที่ตรงนี้นะครับในที่นี้ลุงก็จะขอเปลี่ยนเป็นขนาด25แล้วกันนะครับจะได้ตัวใหญ่ๆก็ทำการกดโอเคจะเห็นว่าตัวหนังสือก็จะใหญ่ขึ้นนะครับ Python ที่เราลงก็คือให้เช็คดูจากตรงนี้ Python 3.10.4 นะครับให้เราลองพิมพ์นะครับ1 บวก 2แล้วก็กด Enter แล้วถ้าได้ผลออกมาเป็นเลข3ก็แสดงว่าเครื่องของเรา
ลงได้เรียบร้อยนะครับไม่มีปัญหาหรือจะลองพิมพ์คำสั่ง print นะครับแล้วก็ใส่วงเล็บเปิดใส่เครื่องหมายฟันหนูแล้วก็ใส่ข้อความที่เราต้องการนะครับอย่างเช่น hello นะครับใส่เครื่องหมายฟันหนูปิดอีก1ครั้งแล้วก็วงเล็บปิดนะครับแล้วกด enter เครื่องก็จะพิมพ์คำว่า hello ออกมาเพราะฉะนั้นเราก็สรุปได้ว่านะครับเครื่องของเราสามารถทำงานได้แน่นอนนะครับนี้เป็นการทำงานในโหมดactive mode นะครับก็คือพิมพ์คำสั่งต่อคำสั่งนะครับต่อไปเดี๋ยวเรามาลองสร้างเป็นไฟล์ Python ดูนะครับให้ไปที่เมนูไฟล์นะครับแล้วกด new file ตรงนี้นะครับก็จะปรากฏหน้าต่างนะครับใหม่ขึ้นมานะครับตรงนี้ถ้าเราสังเกตให้ดีนะครับมันจะเป็นหน้าต่างใหม่โผล่ขึ้นมาแบบนี้ส่วนหน้าเก่าก็จะอยู่ด้านหลังนะครับเราก็จะใช้คำสั่งนะครับใช้คำสั่ง print นะครับ print 1 บวก 2นะครับก็ลองพิมพ์ตามลงเลยนะครับคำสั่งที่2คือ print นะครับในวงเล็บฟันหนู1 บวก 2แล้วก็เครื่องหมายฟันหนูวงเล็บปิดต่อไปก็ print I love นะครับ Python แบบนี้นะครับเสร็จปุ๊บให้ไปที่เมนูไฟล์ด้านนี้แล้วก็กดเซฟนะครับให้พวกเราทำการเซฟนะครับไฟล์ไว้ที่โฟลเดอร์ใดโฟลเดอร์หนึ่งหรือนะครับในทีนี้ลุงก็อาจจะเลือกไว้ที่เดสก์ท็อปเลยนะครับแล้วก็ตั้งชื่อว่าtest -python แล้วก็ .py นะครับก็ทำการกดปุ่มเซฟหลังจากนั้นเราจะทำการ run ไฟล์สคริปต์ที่เราสร้างไว้นะครับโดยไปที่เมนูนะครับrun แล้วก็กด run module นะครับก็คือกด F5 ก็ได้นะครับมันก็จะมีผลนะครับที่เราเขียนไว้มาอยู่ที่หน้านี้นะครับถ้าเราได้ผลรันแบบนี้ก็แสดงว่า Python ของเราใช้ได้แน่นอนนะครับแล้ววันนี้นะครับการติดตั้งPython นะครับแล้วก็การทดสอบการติดตั้ง Python นะครับวันนี้ก็คงจะเอาไว้แค่นี้หากใครมีอะไรสงสัยก็มาคอมเมนต์กันได้นะครับส่วนในคลิปหน้านะครับก็มาติดตามดูว่าลุงแบทจะมาสอนพวกเราทำอะไรกันบ้างส่วนวันนี้ก็คงจะเอาไว้แค่นี้นะครับก็อย่าลืมกดปุ่ม Subscribe นะเพื่อติดตามดูคลิปวิดีโอถัดๆไปวันนี้สวัสดีครับ